ลูกชิ้นบวกไก่คู่อ๋อมีให้เลือกเปิดเอาไหนเอาน่องไก่ข้าวซอยหมูข้าวซอยลูกชิ้นหมูข้าวซอยลูกชิ้นหมูไก่ไก่ฮะไก่หมูไก่น่องไก่คู่เนาะเจ้า5 บาทมีข้าวซอยเนื้อด้วยข้าวซอยไม่หนูรู้วิธีทำแต่มันเนี่ยอันเนี้ยเรือเนี่ยหนูอยากชื่อนะนี่มองเห็นว่าตอนนั้นข้าวซอยน่องไก่เขาก็สอนให้ใส่หลังตัวนะจบฟังไหมคะลงงงหรอเอาข้าวซอยน่องไก่ค่ะแล้วชามเล็กกว่าไม่ใหญ่ชามเล็กหรือว่าชามใหญ่ใหญ่ไปเลยค่ะเส้นน่องไก่พิเศษค่ะแล้วก็เส้นเล็กรวมไก่หมูชามใหญ่เหมือนกันเลยค่ะเอาโคกหรือว่ากาแฟแล้วแต่ตัวน้ำเปล่านะน้ำเปล่าค่ะค่ะแค่นี้ก่อนแคบหมูด้วยแคบหมูได้มันไหมคะค่ะหมี่ยกไปนวดไหนอยู่ครับกินเสร็จแล้วเราก็ไปนวดนะฮะกำลังหาร้านนวดอยู่บอกว่ารักนวดไทย2 ชั่วโมง 200กินอิ่มนวด2 ชั่วโมง 200ค่ะแล้วร้านนวดค่ะเชื่อของเราเชือดแบบนิ่มๆเปิดแอร์แล้วค่ะรุ่นหัวประกาศตัวเรียบร้อยค่ะจ่ายสบายเบาเล็กขิงใช่ไหมคะน้ำชาน้ำชานะน้ำชาน้ำชาหิงก็ได้ครับพี่ครับอันนี้ของน้องอันไหนขิงเอาเนี่ยมีการหลังการขายน้ำชาน้ำขิง
ไหนต่อ วินบอกว่าร้านวินกี่บาท ฮะ มองเลย 600 บาท VIP อ้อม VIP คนละ300 แถวไหนเนี่ย อันนี้แหละ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพอเจอกันร้านวินครับผมถึงแล้วจ้ะร้านวินคอสเมติกตบท้ายด้วยเครื่องสำอางเขียนจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วก็รอเวลาได้รับสินค้าติ๊งแล้วก็ไปรับใช่วิปปิ้งครีมว่ะโรตีฝอยทอง1ที่ชุดเล็กนะ8 ชิ้นแล้วก็ไมโลภูเขาไฟ1ที่มะพร้าวปั่น1ที่215 บาทโอเคนะบรรยากาศร้านสวยเดี๋ยวไม่รู้เฮ้ยทำไมหนูไม่รู้ออกไปกิโลเตรนนะจ๊ะหอมนี่โรตีเอาใหม่โรตีทิชชู่วิปปิ้งฝอยทองอันนี้ไซส์เล็ก4 ชิ้นและไซส์ใหญ่มี8 ชิ้นโรตีกรอบๆมีฝอยทองวิปปิ้งครีมนุ่มๆฟังเสียงดูเข้มข้นมากอันนี้จะเป็นกินได้อร่อยอ่ะกินปิดก่อนกี่บาท 804 บาท804 บาทคือรางวัลชีวิตเลยโคตรนะครับมีแต่เด็ก ท่านรับใช่ไหม ทางติดลบ ดีรับใช่ไหม มีความสุข พักอะไรทำไหนคนนั้นใช่ไหม กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์
ๆ